สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงอ้นพาเที่ยวนะครับ EP นี้นะครับผมจะมารีวิวน้ำตกชันตาเถรนะครับบริเวณที่มีร้านอาหารนะครับและมีโต๊ะนั่งให้บริการนะครับนั่งเอาเท้าแช่น้ำนะครับสัมผัสบรรยากาศของธรรมชาติหน้าฝนนะครับน้ำไม่ลึกด้วยนะครับบริเวณจุดนี้เด็กๆสามารถเล่นน้ำได้นะครับไปครับรับชมกันเลยครับผมเดินมาประมาณ300 เมตรนะครับจะมีจุดบริการประชาชนของเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็จะมีป้ายยินดีต้อนรับทางลงตกอยู่ตรงนี้ซึ่งบริเวณจุดนี้จะมีร้านขายของนะครับแล้วก็มีเก้าอี้ให้นั่งทานบรรยากาศดีมากๆมีเสียงน้ำตกไหลตลอดนี่ฮะจะมีเก้าอี้ให้นั่งทานแบบนี้เลยเป็นเซตร้านค้าอยู่บริเวณนี้หมดเลยจัดสรรได้สะอาดดีนะพื้นที่สะอาดนะครับจุดนี้จะมีห้องน้ำบริการด้วยจะมีห้องน้ำแยกชายหญิงนะทุกคนบริเวณจุดขายอาหารเนาะจะมีส้มตำใช้กาวยางอ่ะกาวยางนี่ฮะทางเขาก็จะมีกฎระเบียบของเขาอยู่นะ